4 ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับการกินเพื่อลดความอ้วนข้อแรกเลยครับเดี๋ยวก็มาละน้ำตาลกับแป้งเป็นผู้ร้ายตลอดกาลนะครับหลายคนเวลาจะบอกว่าลดความอ้วนลดน้ำหนักเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะฮะตัดแป้งสิกินข้าวน้อยลงสิเลี่ยงน้ำตาลสิซึ่งมันจริงนะครับมันสามารถทำได้แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อ้วนเพราะแป้งไงครับบางครั้งเนี่ยเรากินผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยนึกภาพนะแป้งมันเท่านี้เองแต่มันมีน้ำมันแทรกอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำให้แป้งหรือน้ำตาลเนี่ยเป็นผู้ร้ายจนเราต้องวิตกกังวลนะครับแน่นอนว่าการลดแป้งที่ไม่จำเป็นนะครับแน่นอนว่าการลดน้ำตาลที่อาจจะมากเกินไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ต้องถึงขั้นไปตัดมันนะครับยกตัวอย่างให้นะฮะคนที่อาจจะต้องตัดแป้งเนี่ยคืออย่างผมเป็นนักกีฬาผมแข่งกีฬาที่มีรุ่นน้ำหนักนะครับปกติเนี่ยผมอาจจะหนักอยู่ประมาณ82กิโลแต่ถ้าผมไปแข่งกีฬาเนี่ยผมต้องหนัก76กิโลผมทำไงรู้ไหมเราจะตัดแป้งไปเลยแค่สัปดาห์เดียวนะครับเพื่อให้น้ำหนักตัวมันลดควบลงมานะครับจากการที่พอแป้งมันออกไปเนี่ยน้ำหนักตัวมันเป็นน้ำที่มันหายไปด้วยนะครับพอชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บกลับมากินน้ำหนักตัวก็กลับมาเด้งเท่าเดิมนะครับแต่ก็ยังลีนอยู่ถูกไหมแต่นั้นอันนี้เป็นเทคนิคสำหรับนักกีฬาแต่คนทั่วไปเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะครับข้อที่2มาอีกแล้วนะครับเรื่องของการห้ามกินมื้อเย็นห้ามกินหลัง6 โมงเย็นมันจะอ้วนนะครับร่างกายคนเรามันไม่ได้มีเครื่องตอกบัตรที่บอกว่าหลัง6 โมงเย็นมันจะอ้วนกว่าปกตินะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยคนที่ไม่กินมื้อเย็นแต่ถ้าทั้งวันกินเยอะมันก็อ้วนอยู่ดีนะครับสิ่งที่สำคัญคือการดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรากินกี่มื้อสมมุติถ้าคุณถนัดกินเช้ากลางวันเย็นหรือบางคนนะครับอาจจะมีเขาเรียกว่าแพทเทิร์นการกินที่ไม่เหมือนคนทั่วไปเนี่ยนะฮะเราจะต้องปรับจากสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วแต่อย่าไปเอาความแนะนำจากในอินเทอร์เน็ตมาครอบให้เราต้องปรับตรงนี้ทันทีนะครับข้อที่3พอพูดถึงเรื่องสูตรจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะมันก็จะหนีไม่พ้นสูตรยอดนิยม Ketogenic Diet IF ซึ่งทำได้นะครับถ้าอยากเรียนมา Fit Junction มีสอนด้วยนะฮะแต่ไม่ต้องทำก็ได้เข้าใจไหมครับว่าสูตรเหล่านี้มันอาจจะเหมาะกับคนบางกลุ่มยกตัวอย่างเช่น Ketogenic Diet เนี่ยเหมาะกับนักกีฬาบางประเภทหรือคนที่นะครับไม่ชอบกินแป้งส่วน IF เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินข้าวเช้านะครับก็คืออดข้าวเช้าไปเลยก็ทำได้เหมือนกันนะฮะทุกสูตรมันมีข้อดีแต่มันก็มีข้อที่ควรระวังนะครับที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเช่นพอเราไปทำคีโตเนี่ยอันดับแรกที่ผมเคยทำนะครับคือมันต้องเลือกกินไขมันบางชนิดซึ่งแบบต้องมานั่งเลือกกินมันทำให้ใช้ชีวิตยุ่งยากนะครับส่วน IF เนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่หิวทั้งวันนะครับเพราะถ้าเกิดเราต้องอดเป็นเวลานานเราอาจจะโมโหหิวได้ถูกไหมงั้นทุกสูตรเหล่านี้นะครับให้จำไว้ว่ามันทำได้แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราครับและข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับสังคมของการลดความอ้วนเนี่ยจะถูกเป่าหูกันเยอะมากว่าต้องกินให้น้อยกินให้น้อย calorie deficit นะฮะก็คือว่าการลดพลังงานเข้าใช่ไหมซึ่งมันทำได้ในช่วงสั้นๆนะครับสมมุติถ้าคุณเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะมากแล้วเคยใช้ชีวิตแบบกินเยอะมาก่อนเนี่ยแน่นอนการกินให้น้อยลงมันสำคัญแต่เรานึกภาพนะครับเราจะกินน้อยไปตลอดชีวิตไม่ได้นะฮะมนุษย์เราเนี่ยนะครับเราต้องทำงานต้องออกกำลังกายต้องมีการพัฒนาร่างกายเราไม่ได้อยากให้ร่างกายมันถดถอยแก่ลงแล้วก็ป่วยหรือว่าอ่อนแอลงใช่ไหมเราอยากจะอายุเยอะขึ้นแล้วแข็งแรงขึ้นลดไขมันส่วนเกินออกไปเพิ่มกล้ามเนื้อให้เราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นดังนั้นนะครับไอเดียของการกินน้อยเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะคนบางกลุ่มบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่เราต้องคิดก็คือกินอย่างไรให้อาหารมีคุณภาพกินให้เหมาะกับความต้องการของเรานะครับที่สำคัญเลยนะฮะออกกำลังกายด้วยแล้วเราจะได้ลดความอ้วนนะครับลดไขมันแต่กล้ามเนื้อเพิ่มครับแก๊งดูจบอย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามซีรีส์ Fat Loss Series นะเราจะคำถามต่างๆและเรื่องราวการลดไขมันเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางการลดไขมันเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นนะครับอย่างถูกวิธีเนี่ยนะอย่าลืมติดตาม Fit Junction นะครับหรือว่าทักเราเข้ามาทาง Line @Fit Junction นะครับเรามีโปรแกรม e-book แล้วก็มีคอร์สออนไลน์กับออนไลน์โคชชิ่งเนี่ยนะครับช่วยให้คุณลดไขมันฟิตหุ่นอย่างถูกวิธีครับ